ก่อนที่หลังจบการบรรยายก็คาดหวังนะคือก็คาดหวังว่าผู้ที่ฟังการบรรยายเนี่ยจะบรรลุวัตถุประสงค์อะไรบ้างนะคะแบบแรกก็คือว่าสามารถที่จะบอกถึงnormal renal physiology ในคนที่ตั้งครรภ์ได้ซึ่งก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากคนปกตินะคะอันที่สองก็คือสามารถที่จะบอกได้ว่าการตั้งครรภ์เนี่ยมันจะมีผลอย่างไรกับโรคไตนะคะแล้วก็ในคนที่เป็นโรคไตเองเนี่ยถ้าเกิดว่าไปตั้งครรภ์แล้วเนี่ยก็จะมีผลยังไงต่อการตั้งครรภ์นะคะแล้วสุดท้ายก็คือวิชาความรู้ที่เรารู้มาจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเราไม่สามารถที่จะ approach คนไข้ที่มีปัญหานี้ได้แล้วก็ไม่สามารถจะ management ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันสุดท้ายก็คืออยากจะหลังจากจบแล้วเนี่ยก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ approach ได้แล้วก็ให้การรักษาคนไข้ได้นะคะทีนี้ในหญิงที่ตั้งครรภ์ปกติเนี่ยจะมีฟิสิโอโลจีที่เปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างที่แตกต่างจากหญิงปกติที่ไม่ได้ตั้งครรภ์นะก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านของอนาโตมีมีเรื่องของฮีโมเดลที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีเรื่องของฟังก์ชันทั้ง3อย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของอนาโตมีที่เปลี่ยนแปลงไปมีอะไรบ้างอันที่1ก็คือไตมันโตขึ้นนะในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ปกติเนี่ยไตจะโตประมาณได้ถึง 1-2 เซนนะคะ2 เซนติเมตรนะซึ่งส่วนที่โตเนี่ยเป็นเพราะเรื่องของวาสคูล่าเนี่ยมันโตขึ้นหลอดเลือดมันขยายขึ้นอินเตอร์สติเชียลก็ขยายขึ้นอันถัดมาก็คือตัวเรื่องของคาริกเนี่ยมันจะมีการเบรเพราะฉะนั้นหญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเราไปทำอัลตราซาวน์เนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีลักษณะของไฮโดรเนฟโรซีซึ่งอันนี้เป็น normal physiology อย่าไปคิดว่าเขามี obstruction แล้วไปทำอะไรนะอันนี้เป็นเรื่องของ normal physiology การที่มีเรื่องของ dilatation ของคาริกเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดผลตามมาก็คือว่าพวกนี้ก็จะมีเรื่องของ urinary stasis พอมี urinary stasis ก็ทำให้เกิดเรื่องของasymptomatic bacteriuria เนี่ยง่ายขึ้นเพราะนั้นเนี่ยในหญิงตั้งครรภ์ก็เลยจะมีความเสี่ยงต่อเรื่องของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้บางคนก็จะมาด้วยเรื่องของอาการปวดหลังได้อันนี้คือ anatomy ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะทีนี้ในเรื่องของ hemodynamic ที่เปลี่ยนแปลงไปมีอะไรบ้างก็คือหญิงเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของ blood flow เยอะขึ้นนะคะ plasma volume เนี่ยจะเยอะขึ้นนะคะทำให้ GFR เนี่ยมากขึ้นถ้าในหญิงตั้งครรภ์ที่พลาสมาโวลุ่มเนี่ยไม่ได้เยอะขึ้นเนี่ยนะก็จะมีปัญหาก็คือว่าเลือดก็จะไปเลี้ยงลูกก็จะน้อยเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีโอกาสเรื่องของ IUGR ได้เมื่อหญิงตั้งครรภ์เหล่านี้เนี่ยพลาสมาโวลุ่มเนี่ยก็จะมากขึ้นนะแล้วก็จะมีเรื่องของวาโซเดเลเตชันมากขึ้นนะในเรื่องของฟังก์ชันที่มีการเปลี่ยนแปลงคืออะไรฟังก์ชันที่เปลี่ยนแปลงก็คือว่าการดูดกลับของยูริกแอซิดเนี่ยก็จะลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงเหล่านี้ก็จะพบว่ายูริกแอซิดเนี่ยก็จะค่อนข้างไปทางต่ำซึ่งการที่ยูริกแอซิดค่อนข้างต่ำใน normal physiology ของหญิงตั้งครรภ์เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ในการที่จะช่วยให้เราแยกออกจากเรื่องของ pre-cancer ใน pre-cancer ยูริกแอซิดเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงเพราะเรื่องพวกนี้จะมีเรื่องของ plasma volume contraction นะอันโดเซโรนเนี่ยใน normal physiology ของ pregnancy เนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะคะเพราะทำให้มีเรื่องของโซเดียม reabsorption มากขึ้นมีการดูดน้ำกลับดูดเลือดกลับมากขึ้นนะคะทำให้ซีรัมโซเดียมที่ก็จะค่อนข้างต่ำนะคะแล้วก็ซีรัมออสโมนก็จะต่ำจะมีไกลโคซูเรียได้จะมีอะมิโนแอซิดูเรียได้เพราะการดูดกลับของหลอดไตฝอยเนี่ยต่อเรื่องของกลูโคสหรือว่าต่ออะมิโนแอซิดพวกนี้ก็จะลดลงอันนี้ก็เป็น normal physiology ที่เกิดขึ้นนะทีนี้เราก็ควรจะต้องมารู้ว่า index อะไรที่พบได้ในหญิงตั้งครรภ์ที่ปกตินะคะเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ค่าปกติเราก็จะคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผิดปกติแต่จริงๆมันคือเรื่องปกติของธรรมชาติของการตั้งครรภ์นะก็คือคนไข้ง่ายๆเลยก็คือจะมีลักษณะของ delusional ในหลายๆพารามิเตอร์ยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องของ hematocrit นะคะในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีภาวะdelusional ของเหมือนจะมีเรื่องของฮิโมโกลบินต่ำลงอย่างเช่นฮิโมโกลบินแต่จากถ้าคนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์อาจจะค่าปกติจะ40หญิงตั้งครรภ์ก็จะเหลือสัก30กว่านะคะพลาสมาโปรตีนก็จะลดลงออสโมเลริตี้ในหญิงที่ปกติเนี่ยอาจจะ285หญิงตั้งครรภ์ก็อยู่ที่ประมาณ275โซเดียมในหญิงตั้งครรภ์ปกติที่ประมาณ135นะคะอันนึงก็คือเรื่องของครีเตนีนนะคะถ้าครีเตนีนในหญิงตั้งครรภ์ปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณ 0.4 ถึง 0.5แต่ถ้าปกติเนี่ยเราจะบอกประมาณ 0.8 นะแต่ว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่หญิงตั้งครรภ์แล้วมีค่าครีเตนีนถึง 0.8 พ
อันนั้นต้องบอกว่ามีปัญหาทางไตนะเวียนก็จะต่ำลงนะยูเรียก็จะต่ำลง pH ก็จะมีลักษณะค่อนไปทางด่างเนื่องจากว่าในการตั้งครรภ์ปกติเนี่ยจะมีการกระตุ้นเรื่องของ respiratory center ทำให้มีเรื่องของ chronic respiratory alkalosis มันพวกนี้ก็จะมีการ wash out CO2 ออกไปเยอะนะคะ pH ก็จะค่อนไปทางด่าง PaCO2 ก็จะต่ำนะคะไบคาร์บอเนตก็จะต่ำ uric acid ก็จะต่ำลงนะคะบัตเพชเชอร์ก็จะค่อนข้างต่ำนะทั้ง diastolic แล้วก็ systolic blood pressure นั้นพารามิเตอร์เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะทราบว่าอันนี้คือค่าที่ปกติในหญิงตั้งครรภ์ทีนี้การตั้งครรภ์เนี่ยจะมีผลยังไงกับโรคไตบ้างนะถ้าสมมติว่าคนหญิงตั้งครรภ์นั้นเป็นโชคร้ายมีโรคไตร่วมด้วยเนี่ยนะจะมีผลยังไงแน่นอนจะมีฮีโมไดนามิกเชนเพราะว่าโดยฟิสิโอโลจีของการตั้งครรภ์ก็มีไฮเปอร์ฟิลเทชันอยู่แล้วการเกิดไฮเปอร์ฟิลเทชันเนี่ยใน normal pregnancy ไม่ได้เพิ่มโพลาร์เพรสเชอร์แต่ถ้า pregnancy แล้วมีโรคไตมีฮีโมไดนามิกเชนอันนี้จะเกิดไฮเปอร์ฟิลเทชันจะเพิ่มโพลาร์เพรสเชอร์นะคะจะมีโปรตีน excretion ในปัสสาวะเนี่ยมากขึ้นโดยทั่วไปคนปกติเนี่ย urine excretion ของโปรตีนเนี่ยไม่เกิน150แต่ถ้าเกิดว่าตั้งครรภ์แล้วมีโรคไตก็จะเพิ่มได้ถึง300มี PE แคมเชียเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้หน้าที่ไตเนี่ยลดลงอย่างถาวรได้โดยที่พบว่าถ้าคนหญิงตั้งครรภ์เนี่ยแล้วก็มีปัญหาเรื่องของโรคไตแล้วก็ซีรัมครีตินีนเนี่ยเกิน 1.5 จะพบว่า 30% เนี่ยจะเกิด permanent renal damage ได้นะคะแล้วก็ตัว pregnancy เองเนี่ยอาจจะมี exacerbate ตัว renal disease ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวโรคอย่างเช่นโรคลูปัสเนี่ยนะคะถ้าไปตั้งครรภ์โดยที่โรคยังไม่สงบแน่นอนก็จะกระตุ้นให้ตัวลูปัสเนฟไรติสมีการแฟลร์เกิดขึ้นนะทีนี้ตัวโรคไตล่ะมันมีผลต่อการตั้งครรภ์ยังไงอันนี้โรคจริงๆเรื่อง pregnancy นี่ง่ายนะจำศัพท์ไม่กี่ตัวนะจำ IUTR fetal growth retardation นะ preeclampsia eclampsia blood pressure แค่ที่หาคิดได้ทุกข้อเลยนะก็คือจะมีการเพิ่ม incidence ของ preeclampsia นะเพิ่ม incidence ของ prematurity IUTR โดยเฉพาะถ้า baseline ของ serum creatinine เกิน 1.5 นะแล้วก็ fetal survival เนี่ยก็จะลดลงในคนที่ตั้งครรภ์แล้วก็ความดันโลหิตเนี่ยที่ควบคุมไม่ได้ทีนี้โรคไตใน pregnancy เนี่ยเป็นยังไงได้บ้างนะก็อาจจะเป็นโรคไตมาก่อนเลยก่อนที่จะตั้งครรภ์ก่อนที่จะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นหรือว่าไม่รู้นะก็เพิ่งมาวินิจฉัยครั้งแรกได้ในตอนตั้งครรภ์หรือว่าเพิ่งเกิดโรคไตใหม่ในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์นะซึ่งเอาคำของการเกิดเรื่องของโรคไตใน pregnancy เนี่ยจะรีเลทอยู่2 แฟกเตอร์นะโรคไตที่ค่อนข้างง่ายนะก็คือ blood pressure กับ serum creatinineนั้นเราเฟเวอร์ถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้ามีโรคไตอยู่ถ้าจะตั้งครรภ์อยากตั้งครรภ์มากเนี่ยอยากมีบุญมากเนี่ยควรจะต้องดูว่าซีรัมครีตินีนต้องไม่เกิน 1.5 แล้วก็ต้องไม่มีไฮเปอร์เทนชันบัดเพชเชอร์ควรจะควบคุมได้ก่อนที่จะมีการตั้งครรภ์แต่เรื่องของ histological change เนี่ยในไตเนี่ยเอาคำเนี่ยมันไม่มีหลักฐานนะทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือที่เรามักจะพูดกันบ่อยๆก็คือเรื่องของ hypertensive disorder ใน pregnancy ซึ่งส่วนใหญ่อินเทอร์เน็ตก็จะถูกคอนซัลท์ได้เวลาที่ไปอยู่โรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะไครทีเรียในการที่จะวินิจฉัย hypertension คือเรื่องของ blood pressure 140/90 ขึ้นไปนะหรือว่ามีการเพิ่มขึ้นของ systolic blood pressure 30 หรือ diastolic blood pressure เพิ่มขึ้น 15 มิลลิเมตรต่อหลอดโดยที่การอัตราการเสียชีวิตเนี่ยมันก็จะแวรี่ขึ้นอยู่กับระดับของบัตเพชเชอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยถ้าเกิดว่าหญิงตั้งครรภ์นั้นเนี่ยแล้วก็มีบัตเพชเชอร์สูงเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะมีการวัดบัตเพชเชอร์บ่อยๆอาจจะใช้ ambulatory blood pressure ที่บ้านแล้วก็ที่สำคัญที่เขาเน้นมากอย่าลืมคาลิเบรตเครื่องนะคะเพราะถ้าไม่คาลิเบรตเครื่องนี่มันจะไม่เกิดการคลาดเคลื่อนได้ทีนี้การจำแนกความดันโลหิตสูงในการตั้งครรภ์ก็จะแบ่งเป็นอะไรบ้างนะก็แบ่งเป็น3 กลุ่มใหญ่อันที่1ก็คือเป็น pregnancy associated hypertension ซึ่งอันนี้ก็แบ่งเป็น gestational hypertension แล้วก็เรื่องของ preeclampsia eclampsia นะอันที่2คือคนไข้ที่เป็น chronic hypertension คือเป็น hypertension มาตั้งนานละแต่ไม่รู้แล้วก็มาตั้งครรภ์เรื่องที่3ก็คือเป็น hypertension มาตั้งนานแล้วก็มี preeclampsia superimpose เป็น preeclampsia superimpose ที่ chronic hypertension นะทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละอย่างนี้แยกจากกันทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มของ gestational hypertension นะอันนี้ก็ไครทีเรียเหมือนกับการที่เราวินิจฉัย
hypertensive disorder ใน pregnancy ก็คือ blood pressure systolic blood pressure ตั้งแต่140นะคะหรือว่า diastolic blood pressure 90อันนี้คือหรือนะตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ไม่มีโปรตีนหรือไม่มีลักษณะของ incoherent movement นะคะถ้าเป็นกลุ่มของ pregnancy associated ที่เป็น gestational พวกนี้ก็จะเกิดหลัง gestation 20 สัปดาห์ผู้หญิงเนี่ยก็มักจะมีก็ต้องมีประวัติว่าบัตรเพชเชอร์เนี่ยปกติก่อนที่มีการตั้งครรภ์แล้วก็หลังคลอดเนี่ยบัตรเพชเชอร์สู่ค่าปกติเนี่ยภายใน12 สัปดาห์ก็จะเป็นทางเซนต์ไฮเปอร์เทนชันแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ลงนะยังคงอยู่ก็จะกลายไปเป็นครอนิกไฮเปอร์เทนชันเพราะฉะนั้นจริงๆแจ็คแล้วเนี่ย gestational hypertension เนี่ยสามารถที่จะเทิร์นไปเป็นครอนิกไฮเปอร์เทนชันได้นะถัดมาก็คือ pre-eclampsia eclampsia นะนี่ก็คือเป็นกลุ่มของ gestational hypertension แหละที่เกิดในหญิงที่ความดันปกติก็เกิดหลัง20 สัปดาห์แต่จะต้องมีอาการร่วมด้วยนะซึ่งเมื่อก่อนก็ถือว่าจะต้องมีโปรตีนยูเรียเป็นแหละแต่เดี๋ยวนี้ของรัฐสูของอเมริกาเขาไม่ถือว่าต้องมีโปรตีนยูเรียเดี๋ยวบอกว่าเป็นนิวโปรตีนยูเรียหรือว่ามี adverse condition อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่ามี complication อะไรเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ pre-eclampsia นะคะแล้วก็ถ้ามีชักก็กลายเป็น pre-eclampsia ก็กลายเป็น eclampsia นะคะอันนี้ก็เป็นตารางที่บอกว่าเมื่อกี้บอกว่ามีวันพมเรื่องของadverse condition กับเรื่องของวันพม severe complication ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็พอจะเดาได้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับออร์แกนไหนก็มีเรื่องของ CNS ใช่ไหมคะมีเรื่องของ CNS ก็จะมีอาการอะไรก็มีเรื่องของปวดศีรษะตาผ้าตามัวนะเรื่องของ cardiorespiratory ก็มีเรื่องของเจ็บหน้าอกนะ oxygenation ลดลงนะทางฮีมาโตก็อาจจะมีเรื่องของไวท์บัตเซลล์สูงขึ้นนะเพลทเลตต่ำลงนะทางไตก็จะมีเรื่องของซีรัมครีตินินสูงขึ้นยูริกแอซิดสูงขึ้นซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่เราเอามาใช้ประโยชน์เพราะว่าใน renal physiology ที่ปกติของหญิงตั้งครรภ์ยูริกแอซิดมันต้องต่ำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันสูงอันนี้ก็บอกเลยว่าเนี่ยมีเรื่องของอาจจะมีซูเปอร์อินโพเรื่องของ pre-eclampsia เกิดขึ้นนะคะทางเรื่องของ liver ก็จะมีเอนไซม์สูงขึ้นสูงประมาณ2 เท่านะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของคลื่นไส้อาเจียนนะทางลูกก็จะมีเรื่องของ IUCR เกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของออร์แกนที่เกี่ยวข้องได้นะคะทีนี้ปัจจัยอะไรที่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิด pre-eclampsia ล่างก็แยกเป็นปัจจัยทางแม่ปัจจัยทางลูกนะคะอันดับแรกก็คือท้องแรกนะท้องครั้งแรกนะหญิงที่มีอ้วนนะคะแล้วก็อายุมากก็คือเกิน40 ปีนะเป็นเบาหวานเป็น chronic renal disease เดิมมี hypertension เดิมมี antiphospholipid syndrome เป็นกลุ่มของ thrombotic vascular disease หรือว่ามีประวัติของครอบครัวที่เป็น pre-eclampsia ทางฝั่งของมารดานะปัจจัยทางลูกก็คือหญิงตั้งครรภ์แฝดหรือว่าเป็น multiple gestation เป็น molar pregnancy เป็น hydrocephalus หรือว่าพวกที่มีโครโมโซม abnormality นะนี่ก็คือความเสี่ยงนะทีนี้อันหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมติว่ามี multiple partner อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยง multiple partner ผมเข้าใจนะก็คือว่าหญิงนั้นมีสามีหลายคนอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงแต่ถ้ามีสามีคนเดียวการตั้งครรภ์ครั้งถัดมาเนี่ยจะเขาเรียกแกมีเนี่ยจากตัวสามีเนี่ยมันก็จะเป็น protective นะคะแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามตั้งครรภ์คือนี่คู่คนเดียวนะแต่ว่าถ้าตั้งครรภ์ห่างท้องแรกเนี่ยแล้วก็ทิ้งช่วงไปเลยห่างๆนานๆเนี่ยก็เหมือนกับตั้งครรภ์ใหม่เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิน10 ปีเพราะฉะนั้นถ้าใครแต่งงานแล้วมีสามีนะคะก็รีบวางแผนแล้วก็มีลูกให้หมดนะคะจะได้หมดปัญหาเรื่องของโอกาสที่เกิด pre-eclampsia นะไม่งั้นเนี่ยถ้าทิ้งไว้10 ปีก็อาจจะเกิดริสของ pre-eclampsia ได้นะคะตอนนี้รัฐบาลก็คงอยากจะให้มีบุตรนะเพราะว่าคนสูงอายุชักจะเยอะนะทีนี้การเกิดเรื่องของ pre-eclampsia มันเกิดจากอะไรก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในภาวะของ normal pregnancy เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของ normal placentation ที่จะทำให้มีการเอาเลือดจากแม่ไปลูกได้นะซึ่ง normal placentation เนี่ยจะต้องมีกระบวนการ3 อย่างนะ3 อย่างนี้นะก็คือที่1เนี่ยตัวไซโตโทโฟบาสเนี่ยมันต้อง invade เข้าไปทาง maternal spiralตรงนี้คืออินเวดเข้ามาตรงนี้เห็นไหมตรงนี้คือไมโครเมเทรียมนะไซโตโฟสต้องอินเวดเข้ามาให้ถึงนะถ้าดูรูปมากก็จะต้องอินเวดเข้ามาให้ลึกนะแล้วก็จะทำให้มาเทอร์นอลบลัดเวสเซลเนี่ย
เปลี่ยนจากที่มันเป็นเส้นเลือดที่มันเล็กๆ resistant เยอะๆเปลี่ยนเป็นเส้นเลือดใหญ่ขนาดใหญ่แล้วก็ resistant ลดน้อยๆเพื่ออะไรเพื่อให้เอาเลือดจากแม่ไปลูกได้นะเส้นเลือดนี้ก็ต้องมีการขยายใหญ่นะอันถัดมาก็คือต้องมีกระบวนการที่เรียกว่า pseudovasculogenesis ก็คือตัวไซโตโทโฟบาสเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนแปลงจากที่มันคุณสมบัติที่เป็น epithelial cell เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็น endothelial cell ต้องมีกระบวนการ3อย่างนี้อันนี้ก็คือจะเป็นกระบวนการที่คือปกตินะแต่ในกรณีของ preeclampsia กระบวนการ3อย่างเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นยังไงก็คือว่าตัวไซโตโทโฟบาสเนี่ยแทนที่มันจะ invade เข้าไปลึกนะจนถึงส่วนของ maternal spiral แต่ที่มันอยู่แค่นี้มันไม่ไปนะมันไม่ข้ามมันจะไม่เทียมทำให้ตัว maternal blood vessel เนี่ยมันก็เลยยังเล็กๆอยู่เหมือนเดิมมันไม่ขยายใหญ่เลือดมันก็เลยไปเลี้ยงน้อยๆอันถัดมาก็คือตัวไซโตโทโฟบาสเนี่ยมันไม่เกิด pseudovasculogenesis มันไม่มีการเปลี่ยนจาก epithelium ไปเป็น endothelial cell เพราะนั้นกระบวนการเหล่านี้ก็ทำให้เกิด placenta perfusion เนี่ยไม่ดีเกิดขึ้นทีนี้การเกิดเรื่องของ preeclampsia จะมีเรื่องของ genetic เรื่องของ environment เรื่องของ immune เนี่ยที่บอกว่าถ้ามี multiple partner นี่ก็เป็นแอนติเจนที่ไปกระตุ้นเรื่องของ immune ถ้า partner คนเดียวก็เป็นแอนติเจนมันก็เป็น protective ให้ร่างกายมันคุ้นเคยนะว่ามันเคยมีแอนติเจนที่กระตุ้นนะถ้าทิ้งไว้หลายปีเนี่ยมันก็ลืมไปละก็เหมือนกับคนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์นะก็ทำให้เกิดเรื่องของ abnormal placentation นะแล้วก็มีการกระตุ้นพวกไซโตไคน์ต่างๆเช่น soluble germline tyrosine kinase เนี่ยนะคะ VGF ต่างๆก็ทำให้มีเรื่องของ vascular เนี่ย spasm เกิดขึ้นแล้วก็ไปสู่ in organ ต่างๆทางลูกก็เลือดไปเลี้ยงน้อยลูกก็ตัวเล็กนะอาหารไปน้อยนะก็เป็นเรื่องของกลไกที่เกิดขึ้นนะทีนี้ทรายอะไรที่บอกว่าอันนี้เป็น severe preeclampsia นะก็คือถ้าวัดบัตรเพชเชอร์ในท่าซุปปายหรือท่านอนนะแล้วsystolic blood pressure เนี่ยเกิน160หรือว่า diastolic เกินตั้งแต่110ขึ้นไปเนี่ยวัดห่างกัน6ชั่วโมงและยังคงสูงอยู่2ครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสายที่เป็น severe นะเพราะว่า severe มันต้องมีการ management บางอย่างนะหรือว่าวัดโปรตีนยูเรียใน24ชั่วโมงเกิน5กรัมหรือว่าเก็บแล้วได้2บวกนะอีก3บวกขึ้นไป2ครั้งนะแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเป็น new โปรตีนยูเรียเนี่ยนะคะที่จะวินิจฉัยของ preeclampsia ที่เอาแค่1บวกนะแต่ถ้าถือว่าเป็นออมเนียไซด์คือเป็นไซด์ที่รุนแรงนี่คือ3บวกนะมีโอลิโคเรียน้อยกว่า500ใน24ชั่วโมงแล้วก็มีเรื่องของ cerebral disturbance เช่นคนให้มีอาการ mental status เปลี่ยนแปลงลงนะมีการซึมลงมีปวดศีรษะหรือว่ามี visual disturbance เกิดขึ้นนะมีพูรีดีมาหรือมีไซยาโนซีนะมีอาการปวด epigastric หรือว่า right upper quadrant pain นะมี liver function ผิดปกติ AST ALT เนี่ยสูงขึ้นอย่างน้อย2เท่านะมีเพศเลทต่ำกว่าแสนแล้วก็มีลักษณะที่ไปโมนิเตอร์แล้วพบว่ามี fetal growth retardation restriction อันนี้ก็เป็นสายที่บอกว่าเป็น severe การรักษาก็คือทำไงก็คือป้องกันแม่และลูกจาก complication ของ hypertension นะถ้าเป็นไปได้ก็พยายามที่จะให้ prolong pregnancy เพื่อที่จะ avoid prematurity พยายามให้เด็กเนี่ย survive ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆ terminate ก็ต้อง terminate แล้วก็ต้อง early diagnosis นะคะต้องมี close medical supervision นะ assess severity ของโรคนะ assess status ของแม่กับลูกนะดูว่าลูกพอจะคลอดได้หรือยังคลอดออกมาแล้วเนี่ยพอจะเลี้ยงรอดหรือยังนะ bed rest นะคะแล้วก็ maintain ให้ diastolic blood pressure ต่ำกว่า110นะถ้าในกรณีที่มีลักษณะของ severe preeclampsia จะต้องเป็น severe นะเราจะให้ magnesium sulfate เนี่ยเป็น anti epileptic แต่ถ้าเป็น mild preeclampsia เนี่ยการให้ magnesium sulfate เนี่ยจะไม่ได้ช่วยนะจะให้ในช่วงที่เป็นลักษณะของ severe preeclampsia นะแล้วก็คลอดในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคลอดในวันที่เหมาะสมวันที่ดีที่สุดแล้วก็วิธีที่ดีที่สุดนะวันที่ดีที่สุดไม่ได้วันที่ดูเริ่มดีที่สุดนะวันที่เหมาะสมกับสุขภาพแย่ที่สุดนะคะกับลูกที่สุดนะคะทีนี้ assessment ของ fetal assessment ของ preeclampsia เนี่ยถ้าเป็น mild preeclampsia เนี่ยนะถ้ามีการที่ไม่มีออมเนียสายที่ว่าเนี่ยนะก็ให้นับว่าแต่ละวันเนี่ย fetal movement เป็นยังไงนะทำอัลตราซาวด์นะดู estimate ของ fetal weight นะดู amniotic fluid นะถ้าตอนแรกแล้วดีเนี่ยก็ repeat อีกใน3 สัปดาห์
นะแต่ถ้าเกิดว่าในลักษณะของ fetal growth retardation หรือว่าในลักษณะของ oligohydramnios เนี่ยก็ทำเนี่ยสองครั้งต่อสัปดาห์นะทำอะไรทำ NST หรือพวก biophysical profile นะ1 หรือ 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะถ้าเกิดว่ามีลักษณะของอาการเปลี่ยนแปลงทางแม่ทันทีก็ต้องเอาลูกไปทำใหม่ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่หมอสูก็มักจะรู้นะเผื่อทำถี่ขึ้นเพราะตอนนี้กลัวการฟ้องนะแล้วก็ถ้าเป็นพวก severe preeclampsia เนี่ยก็ทำทุกวันทำ NST ทุกวันทีนี้ข้อบ่งชี้ในการที่จะ terminate pregnancy ใน preeclampsia มีอะไรบ้างนะก็มีทางลูกเอาทางลูกกับทางแม่นะเอาทางลูกก่อนทางลูกก็คือมีเรื่องของ severe fetal growth restriction นะคะแล้วก็พบว่ามี heart rate เนี่ย variability เนี่ยไม่ค่อยดีนะจากการทำ NST ก็ต้องไป terminate มีโคไฮดรามในออสมี fetal death หรือว่าไปทำด็อกเตอร์แล้วพบว่ามี reverse acid backflow ของที่ umbilical artery นี่ก็เป็น indication ที่จะ terminate pregnancy ทางแม่นะคะก็คือถ้า gestational age เกิน 38นี่ก็ terminate ได้ละนะเพศเหล็กต่ำกว่าแสนอันนี้ก็ควรจะต้อง terminate liver function เนี่ยลดลงก็คือ AST ลดลงดูจากยังไงดูจาก AST-ALT ถ้าขึ้นเกิน2 เท่าเนี่ยก็เป็น indication ที่ต้อง terminateมี renal function ลดลงนะบางเล่มก็ถือแค่ 1.5 ก็ถือว่าเป็น indication ที่ต้องถือบางเล่มก็ถือถึง 2แล้วก็มี oliguria หรือว่าสงสัยที่จะมี ablation placenta นะมีลักษณะของ CNS involvement นะแล้วก็เรื่องของ visual change เช่นมีเรื่องของ severe headache มีเรื่องของblur vision มี preeclamptic pain มี shortness of breath นะมี deoxygenation นะถ้า oxygen sat ต่ำกว่า 94% นะโดยที่ room air นี่ก็ถือว่าเป็นข้อบ่งชี้ที่ควรจะต้อง terminate pregnancy นะทีนี้ยาลดความดันในหญิงตั้งครรภ์มีอะไรบ้างนะถ้าช่วงที่ยังไม่ได้คลอดนะถ้าเป็นพวกไมล์โมเดเลตเนี่ยที่แบบ OPD case เราก็จะให้เมทิลโดปานะอันถัดมาที่ให้ได้คือลาเบโทรอลไฮดาลาซีนก็ให้ได้แต่ไฮดาลาซีนอาจจะมีปัญหาเรื่องของไฮโปเทนชันรวดเร็วนะถ้าเกิดว่าเป็นยาฉีดนะหรือพวก alpha blocker อันนี้ถ้าเกิดว่า delivery postponeแต่ถ้าช่วงใกล้ๆจะคลอดหรือว่ากำลังจะคลอดแล้วความดันสูงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าการให้ไฮดราซีนไอวีให้ได้แต่ว่าต้องเฝ้าอย่างใกล้ชิดเพราะว่าพวกนี้บางทีมันมี unexpected hypotension ได้นะให้ลาบิทอรอลได้นะแล้วก็ให้พวกแคลเซียม channel blocker ได้เช่นพวกในเฟดิปีนหรือในคาร์ดิปีนได้ไดซอกไซด์ได้แล้วก็ถ้าความดันที่ควบคุมไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยอาจจะให้ในตัวปัสสาวะได้แต่ควรจะให้ตอนที่จะคลอดละหรือว่าหลังคลอดไปแล้วก็ควรจะรีบหยุดอย่าให้นานเพราะว่าพวกนี้มันอาจจะคือไซยาไนด์ได้แล้วก็มีเรื่องของดื่มด่าได้นะถ้ายกเว้นคือใช้เป็นไม้สุดท้ายละทำอะไรไม่ได้ควบคุมไม่ได้นะทีนี้ถ้า acute treatment ของ severe hypertension ใน preeclampsia ทำยังไงนะก็คือแนะนำว่าการลดความดันก็ต้องลดช้าๆอย่าลดเร็วเพราะว่าถ้าลดเร็วปุ๊บมันจะเกิดเรื่องของอิชชีเกิดขึ้นนะบัตรเพชเชอร์ควรจะลดลงเนี่ยเหลือ160 105นะแล้วก็หลีกเลี่ยงการซัดเด่นดอกของบัตรเพชเชอร์นะการให้ไดเรซิก็วิธีให้ก็อาจจะให้5 มิลลิกรัม IV นะรีพีทได้ใน5 ถึง 10 นาที15 ถึง 30 นาทีรีพีทได้ก็5 ถึง 10 มิลลิกรัม IV นะลาบิโทรอลก็20 มิลลิกรัม IV แล้วก็ต่อได้40 ถึง 80 มิลลิกรัมนะที่10 นาทีนะแม็กซิมัมลดถึง220ในเฟดิปีนก็ให้10 มิลลิกรัมออรัลแล้วก็รีพีทได้ใน30 นาทีในคาร์ดิปีนก็สตาร์ทที่1 มิลลิกรัมต่อชั่วโมงแล้วก็ไปเตะทุก15 นาทีถ้าให้แมกนีเซียมซัลเฟตก็โหลดดิ้งไปก่อน4 มิลลิกรัมใน5 นาทีแล้วก็ดิบต่อ1 ต่อ24 ชั่วโมงในพวกที่เป็น severe preeclampsia นะคะอันนั้นก็คือจบเรื่องของ preeclampsia นะถัดมาก็คือหญิงที่ตั้งครรภ์แล้วก็มีคนไฮเปอร์เทนชันหรือว่ามีคนไฮเปอร์เทนชันก่อนแล้วมาตั้งครรภ์วินิจฉัยก็คือเกิดก่อน20 สัปดาห์นะคะทีนี้ผลลัพธ์ของการตั้งครรภ์ก็จะขึ้นอยู่กับระดับบัตรเพชเชอร์ที่มากกว่า100นะโดยเฉพาะไดซิลบัตรเพชเชอร์เกิน100นะทางแม่ก็จะมีความเสี่ยงถ้าความดันสูงก็จะเกิดเรื่องของซีโรฮิโนเวทางลูกก็ง่าย UTI หรือว่าเดทนะการ management นะให้ดีก็ควรจะควบคุมความดันให้ได้ปกติก่อนที่ตั้งครรภ์นะแล้วก็ให้ฝากคันให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ตัดสินใจการที่จะให้ยาลดความดันซึ่งถ้า OPD case เราก็ให้เป็นเรื่องของเมทิลโดปาถ้าเมทิลโดปาไม่ได้ผลก็ต่อได้ไฮดาลาซีนหรือว่าต่อได้เรื่องของ CCB ได้นะทีนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องแยกระหว่าง preeclampsia กับ chronic hypertension นะคะ
ถ้าเป็น preeclampsia นะความเสี่ยงก็ดูก่อนโพสเนี่ยแม่เนี่ยอายุมากไหมมีความเสี่ยงไหมนะส่วนถ้าเป็น chronic hypertension ความเสี่ยงนี้อาจจะไม่มีการตั้งครรภ์มักจะเป็นท้องแรกนะให้ chronic hypertension อาจจะเกิดท้องหลังๆได้นะonsetนะถ้าเป็น preeclampsia ก็น้อยนะที่จะเกิดก่อน20 วิส่วนใหญ่ก็จะเกิดหลัง20 วิแต่ถ้าเป็น chronic hypertension ก็จะ detect ได้ก่อนที่จะ gestational 20 สัปดาห์นะประวัติ pre-cap ประวัตินำมาก่อนก็จะไม่มีแต่ว่าถ้าเป็น chronic hypertension อาจจะมีประวัติเรื่องของblood pressure ที่สูงมาก่อนในการตั้งครรภ์ครั้งก่อนๆนะแล้วก็ถ้าเป็น preeclampsia ก็จะมีลักษณะของ end organ involvement เช่นมีถ้าดูก็ต้องดูตานะหรือว่ามี vasospasm นะคะทีนี้ส่วนเรื่องของ CNS อาจจะมี irritability มี abdominal pain แต่ว่าถ้าเป็น chronic hypertension เนี่ยนะคะก็จะพบ end organ involvement ได้ในมือที่เป็น uncontrolled hypertension นะแล้วก็พวกนี้เนี่ย abdominal examination หรือว่า reflex ก็จะปกตินะถ้า preeclampsia นี่ก็จะมีลักษณะของ hemo concentration นะคะมีเพศเลทต่ำนะอาจจะมีชีสโซไซตี้บลัดสเมียนะยูรีนอาจจะ normal ได้มีโปรตีนยูเรียได้นะคะซีรัมคลีนินอาจจะผิดปกติหรือว่าลดสูงได้ในพวก severe case ยูรินนี่ก็จะสูง LFT liver enzyme ก็จะผิดปกติแต่ถ้าเป็น chronic hypertension เอง CBC ก็จะปกตินะคะยูรินก็มักจะปกติยกเว้นถ้าเป็นพวกกลุ่มของโคม่า disease นะคะซีรัมคลีนินก็จะปกติพวกยูเรนหรือว่า LFT ก็จะปกติอันนี้ก็คือเป็นตัวแยกว่าอันนี้เป็นน่าจะเป็นคน hypertension นะฮะทีนี้ไอ้ที่ยากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งก็คือเป็นพวกที่เป็น preeclampsia แล้วก็ superimpose ต่อคน hypertension นะนี่ก็ต้องสงสัยเลยที่มีความดันสูงขึ้น sudden increase สูงอย่างรวดเร็วนะมี new onset หรือว่ามี new onset ของโปรตีนยูเรียหรือว่าโปรตีนยูเรียที่เคยเท่านี้มาก่อนแล้วมันแย่ลงอย่างรวดเร็วนะก็ต้องสงสัยนะหรือว่ามีเพศเลทต่ำหรือว่ามี liver function enzyme เนี่ย LFT เนี่ยสูงหลังจาก gestational 20 สัปดาห์ในคนที่เคยมีความดันสูงมาก่อนนี่ก็ให้สงสัยว่าเป็นเรื่องของ preeclampsia superimposed chronic hypertension เพราะว่าถ้าเป็น preeclampsia superimposed chronic hypertension เรา manage แบบไหนคะไม่ได้นะเราก็ต้อง manage preeclampsia ถูกไหมคะอันนั้นก็จบกลุ่มของความดันนะก็จะเหลือเวลาประมาณ10 นาทีเรื่อง renal complication ในpregnancyอื่นๆนะคะอันดับแรกก็คือ abnormal urinalysis นะก็จะมีเรื่องตั้งแต่ microscopic hematuria proteinuria นะ abnormal urine ก็อย่างอื่นปกติสาเหตุก็จะเป็น glomerulonephritis ได้เป็น preeclampsia ก็ได้เป็น UTI ก็ได้เป็น vaginal bleeding ก็ได้เป็น polycystic ก็ได้เป็นเรื่องของ renal AVM ก็ได้การ approach นะคะอันดับแรกส่ง culture ก่อนทุกอย่างดูเท่าก่อน UTI หรือเปล่าเพราะว่าตั้งครรภ์ปกติก็เสี่ยงอยู่แล้วนะถ้าสงสัยโคมล่า disease ก็วัดโปรตีนวัด blood pressure ดู renal function นะไว้สนใจก็ค่อยมาเชิญมาพูดเรื่องโคมล่า disease รอบนะโปรตีนูเรียนะก็อาจจะเป็นเรื่องของ preeclampsia ก็ได้เป็นโคมล่า disease ก็ได้นะต้อง evaluate renal function การ approach นะดู renal function วัดระดับอัลบูมินนะถ้ามีลักษณะของโคมล่า disease ก็ส่ง serology ตามที่เหมาะสมกับที่เรา differentiate นะทำอัลตราซาวด์นะทีนี้ UTI นะคะถ้าเป็นก็แบ่งเป็น asymptomatic bacteriuria อันนี้ก็คือกับไพโรเนฟไรตีถ้า symptomatic bacteriuria ก็ไม่มีอาการ culture พบนะคะเป็น single species นะ culture ขึ้น10 กรัม 5 2 ครั้งนะอันนี้ต้อง treat นะถ้าเป็นโพสต์โปรตีนเราไม่ treat แต่นี้ต้อง treat เพราะอะไรพวกนี้ทำให้เกิด low birth weight เกิด preterm labor นะการให้ยาแอนติไบโอติกก็ให้ 4-7 วันนะส่วนไพโรพวกนี้ก็จะมีไข้นะผมก็ยังไม่มานะมี CVA pain นะก็ให้แอนติไบโอติก 14 วันแล้วก็โมนิเตอร์ preterm labor เพราะว่าการเกิด UTI นี่จะกระตุ้นให้เกิดของ preterm labor ได้นะอันนี้ช้อยของแอนติไบโอติกเขาก็แบ่งเป็น A B C D นะคลาส C คลาส D นี่ไม่ใช้นะจริงๆคลาส B3 ก็ไม่ใช้นะเพราะว่าพวกนี้มีริสที่จะทำให้เกิดผลต่อลูกได้นะก็ตั้งแต่ซิโพฟอกกลุ่มอินโนโรนนะกลุ่มแบคทีซัลฟาเมทอกซาโซนนะไทเมโทพินนะนี่เขาไม่ใช้เตต้าไซคลินอะมิโนไกลโคไซด์นะส่วนที่ให้ได้ก็กลุ่มของพวกกลุ่มเพนิซิลลินพวกอะม็อกซี่แอมพิดนะเซฟฟาโรทินนะเพนิซิลลินแอสโซแนมเซตาซิดีพวกนี้ก็ให้ได้นะท
ทีนี้ acute kidney injury ใน pregnancy เกิดอะไรได้บ้างก็มี ATM นะก็เหมือนกับ ATM ในทั่วไปนะดินท้องเกิดได้เป็นเรื่องของ hemodynamic toxin sepsis นะเกิด AM ได้เกิด acute fatty liver of pregnancy ได้เกิดเป็น HELLP syndrome ได้เกิดเป็นกลุ่มของ microangiopathic เป็นsyndrome พวก TTP HUS ได้เกิด acute cortical necrosis ได้นะทีนี้ HELLP syndrome คืออะไรนี่ก็เป็น variant form ของ preeclampsia ที่ประกอบไปด้วย